ความปลอดภัยกรุณาปิดโทรศัพท์กรุณาปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดหรือเปลี่ยนเป็น Flight Mode ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, for safety reasons, all electronic devices must be turned off or changed to the flight mode at this time. Thank you. สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่บริการเอื้องหลวงที่พร้อมให้ความมั่นใจกับทุกท่านตลอดเที่ยวบินนี้เพื่อความปลอดภัยขอให้ทุกท่านให้ความสนใจชมการสาธิตคำแนะนำรวมถึงการปฏิบัติตามเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ Welcome to Royal Orchid Service, where your safety is our primary concern. Please spend a few minutes to study the following demonstrations, procedures, and signs for your own benefit.โปรดเก็บสัมภาระในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตักและห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน Do not place them on your lap in the aisles or at the emergency exits. ผู้โดยสารที่นั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำจากพนักงานต้อนรับ Passengers seated next to emergency exits must follow the instructions advised by a flight attendant. ก่อนเครื่องบินขึ้นและลงให้เปิดหน้าต่างทุกบาน Prior to takeoff and landing, window shades must be pulled up. พร้อมเก็บอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ Please stow all seat components. และปรับพนักที่นั่งให้อยู่ในระดับตรงค่ะ And return your seat back to the fully upright position. เมื่อนั่งประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลาแม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง Please fasten your seatbelt low and tight while seated at all times. เมื่อสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดติดกรุณากลับไปยังที่นั่งของท่าน When the seatbelt sign is on, please return to your seat. และนี่คือวิธีการปลดเข็มขัด This is how to release your seatbelt. หากท่านใช้ผ้าห่มกรุณาคาดเข็มขัดไปด้านนอกผ้าห่มด้วยค่ะ Kindly fasten seatbelt over your blanket. ห้ามสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าในห้องโดยสารและในห้องน้ำรวมถึงห้ามกระทำวิธีใดๆที่ทำให้เครื่องตรวจจับควันไม่ทำงาน Smoking, including electronic cigarettes in the cabin and lavatory, is strictly prohibited, as is tampering with smoke detectors. ขณะเครื่องบินขึ้นและลงต้องปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด During takeoff and landing, all electronic devices must be turned off. ในกรณีฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ In case of an emergency, oxygen masks will be released automatically. กระตุกสายเพื่อให้ระบบออกซิเจนทำงาน To start oxygen flow, pull down the mask. สวมหน้ากากครอบปากและจมูกดึงสายรัดให้แน่นแล้วหายใจตามปกติสวมไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งให้เลิกใช้ Secure the mask over your nose and mouth with the straps and breathe normally until further notice. หากมีเด็กมาด้วยต้องสวมให้ตัวท่านเองก่อนแล้วจึงสวมให้เด็กค่ะ If you are traveling with a child, put the mask on yourself first before helping the child. เสื้อชูชีพจะอยู่ในที่เก็บใต้ที่นั่งหรือที่ซึ่งมีเครื่องหมายแสดงไว้ Your life vest is stowed under your seat or where indicated otherwise. ในกรณีฉุกเฉินหยิบเสื้อชูชีพออกมาสวมทางศีรษะ In case of emergency, remove the vest and pull it over your head. เกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงด้านหน้าแล้วดึงสายให้กระชับ Secure it by hooking with the ring and tighten it by pulling the loose ends. ก่อนออกพ้นประตูเครื่องบินดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม Pull the tabs to inflate your vest before exiting the หาก aircraft. ระบบพองลมไม่ทำงานให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง If the inflation system fails, inflate the vest by blowing into the tubes. ดึงแถบให้หลอดไฟทำงานซึ่งหลอดไฟนี้จะสว่างขึ้นเองเมื่ออยู่ในน้ำ By pulling this tab, the light will illuminate automatically when in the water. ส
สำหรับเด็กเล็กเรามีเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้ต่างหากด้วยค่ะ Infant life vests are also available on every flight. หากเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินนี่คือท่านั่งที่ปลอดภัยค่ะ These are the bracing positions in case of an emergency landing. ไฟฉุกเฉินจะสว่างขึ้นเพื่อนำท่านไปยังทางออกฉุกเฉิน In case of emergency, the lights will lead you to the exits. ห้ามนำสัมภาระติดตัวไปถอดรองเท้าส้นสูงแล้วให้รีบไปยังทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดซึ่งอาจอยู่ด้านหลังของท่าน Leave your belongings, remove high-heeled shoes, and proceed to the nearest exit, which may be behind you. หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาสอบถามจากพนักงานต้อนรับหรือศึกษาคู่มือความปลอดภัยได้จากกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน Should you require further assistance, please contact our flight attendants or study the safety pamphlet in your seat pocket. การบินไทยมีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบายด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทางค่ะ Thank you for your attention. We are pleased to provide our Royal Orchid service. We hope you enjoy and have a pleasant flight. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้โดยสารบริษัทการบินไทยกัปตันชลพลบแอร์เพรสเซอร์แพรวพันธ์พร้อมด้วยลูกเรือทุกคนมีความดีต้อนรับท่านบนบริการเอื้องหลวงของการบินไทยเที่ยวบินที่ TGC 17ซึ่งจะนำท่านออกเดินทางไปยังกัวลาลัมเปอร์โดยจะใช้เวลาบินประมาณ1 ชั่วโมง 50 นาทีค่ะเราต้องขออภัยในความล่าช้าของเที่ยวบินนี้ด้วยค่ะและในเที่ยวบินนี้เรามีความยินดีที่จะบริการท่านด้วยอาหารร้อนขอเรียนให้ทราบว่าเราเป็นสายการบินปลอดบุหรี่ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านงดสูบบุหรี่ในเครื่องบินและในบริเวณห้องน้ำด้วยค่ะและในเที่ยวบินนี้เรามีสินค้าปลอดภาษีไว้จำหน่ายแก่ท่านหากท่านผู้โดยสารต้องการจะซื้อสินค้าปลอดภาษีกรุณาสอบถามได้จากพนักงานต้อนรับค่ะเราหวังว่าท่านคงจะได้รับความสะดวกสบายจากบริการเอื้องหลวงของการบินไทยขอบคุณค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. Thai Airways International, Captain Chon Palop, Air Preserve Praupan, and all the crews would like to welcome you on board TG417, bound for Kuala Lumpur International Airport. We sincerely regret for our delay in departure. And on this flight, we have the pleasure of serving you hot meal. And please note that all flight attendants smoking in all aircraft area, including toilets, is prohibited. And on this flight, duty-free goods is available. If any one of you would like to purchase any duty-free goods, you may contact one of the cabin attendants. We hope that you will enjoy our Royal Orchid service. Thank you. Cabin crew, safety check-in at your station.
cabin crew prepare for takeoff.